ไม่โดนหมายแบบนี้จะโดนหมายแบบไหนครับหรือลองใช้หยุดจ้ำดูครับเฮ้ยทำแบบนี้เลยแบบนี้เลยต้องอย่างนี้เหรอเห็นมันเนาะขัดหยุดจ้ำนะครับตื้อๆเอาหน่อยครับปลาวันนี้ลมแรงครับอากาศไม่ค่อยดีกัดหยุดจ้ำเข้าไปครับพุ่งออกมากัดเลยเต็มๆเลยปลาเลยจ้ำนะครับของน้าเป็นหนึ่งครับกัดยังไงก็โดนโอเคครับฝากไว้ด้วยครับเดี๋ยวจ้ำสีแดงนะครับสุดยอดมากครับ